อย่างแรกครับก่อนที่คุณจะไปทำงานต่างประเทศคุณถามตัวเองก่อนว่าคุณจะไปทำงานต่างประเทศเพราะอะไรเอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับคอนเทนต์อันนี้นะครับจะทำขึ้นมาสำหรับเป็นการแนะนำเพื่อนเลยนะครับว่าจะไปหางานที่ต่างประเทศได้ยังไงคลิปนี้นะครับมีที่มานะครับจากการที่มีหลายคนนะครับที่ผมรู้จักเนี่ยทักเข้ามานะครับทักเข้ามาว่าไปหางานต่างประเทศยังไงทำยังไงบ้างถึงจะไปหางานต่างประเทศได้นะฮะด้วยความที่ผมก็ได้มาทำงานอยู่ที่ต่างประเทศนะครับปัจจุบันทำงานอยู่ที่ลอนดอนนะฮะ ก็เลยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาครับเพื่อเหมือนกับว่าเป็นช่องทางอย่างหนึ่งว่าเป็นการบอกช่องทางว่าผมทำได้ยังไงนะครับแล้วก็มันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนะฮะอย่างแรกครับก่อนที่คุณจะไปทำงานต่างประเทศคุณถามตัวเองก่อนว่าคุณจะไปทำงานต่างประเทศเพราะอะไรคุณอย่าลืมนะครับว่าการที่คุณไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกับตอนที่คุณอยู่ไทยนะฮะ สภาพการใช้ชีวิตอาหารการกินนะครับภาษาต่างๆนะครับก็มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับผมเนี่ยเคยตอนนี้ทำงานอยู่ที่อังกฤษก็จริงแต่ว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยมีช่วงเวลาสั้นๆนะที่ผมเคยไปทำงานที่อีกประเทศหนึ่งที่เป็นประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักครับก็คือประเทศสเปนนะครับซึ่งมันก็คือผมก็ต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเปลี่ยนไปเลยนะฮะถ้าในอย่างเคสอย่างนั้นนะครับ กลับมาเริ่มที่ขั้นแรกก่อนนะฮะหลังจากที่คุณตอบคำถามตัวเองได้แล้วนะว่าจะไปทำงานต่างประเทศเพราะอะไรอยากไปเอาประสบการณ์อยากไปเรียนรู้หรืออยากไปอะไรใหม่ๆแล้วแต่คุณเลยอันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะมีเหตุผลของตัวเองนะฮะอย่างผมเนี่ยก็คือผมอยากได้ทดลองมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศดูนะครับผมอยากรู้ว่ามันดีแค่ไหนมันสนุกแค่ไหนนะฮะแล้วก็อยากได้รับรู้อะไรใหม่ๆด้วยครับแบบจะเปิดโลกของตัวเองให้กว้างขึ้นนะฮะที่คำถามแรกๆเลยที่ทุกคนถามผมว่า ไปหางานที่ไหนนะฮะไปหางานที่ไหนผมหาจากอินเทอร์เน็ตครับผมหาจากอินเทอร์เน็ตนะครับโดยที่คือเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมีเว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์นะครับที่เหมือนกับเป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริษัทต่างๆเนี่ยเขาเหมือนกับมาเปิดรับสมัครงานนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มมีหลายๆเว็บไซต์ที่ได้รับความนิยมอย่างเช่น LinkedIn นะครับ Glassdoor นะฮะถ้าใครที่ทำงานสายซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์นี่ก็น่าจะได้ยิน2ชื่อเว็บชื่อนี้เป็นอย่างดีนะฮะหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับเพราะก็ผมแนะนำว่าให้ลองไปดูได้นะครับผมไม่ได้โฆษณาอะไรนะแต่เพียงแต่ว่า2เว็บนี้ก็ดูเป็นเว็บที่ดังนะฮะอย่างของไทยเองในไทยเองก็จะมีใช่ไหมครับเว็บสำหรับหางานในไทยอย่างเช่นJobDB นะฮะ GetLink ก็คือจะคล้ายๆกันครับเพียงแต่ว่าอันนั้นก็จะเป็นเขาก็จะเจาะในโซนของฝั่งเอเชียมากกว่านะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะครับทีนี้คุณก็ไปดูมาครับว่าคุณอยากจะสมัครงานอะไรบริษัทมันเขาจะมีบริษัทลิสต์ลงมาบริษัทนั้นบริษัทนี้นะครับลิสต์ลงมาในเว็บไซต์นะฮะว่าหน้าตามันเป็นยังไงบ้างนะครับเขาจะรับงานอะไรตำแหน่ง specification ของแต่ละตำแหน่งคืออะไรนะฮะก็ดูไปก่อนนะทีนี้ขั้นตอนต่อไปครับหลังจากที่คุณเริ่มพร้อมแล้วเริ่มดูงานเรียบร้อยแล้วว่าคุณอยากจะไปทำงานที่ไหนที่ประเทศไหนหรือคุณอาจจะยังไม่ต้องเจาะจงก็ได้นะครับคุณอาจจะลองสมัครหลายๆที่นะฮะสมัครหลายๆที่ทีนี้เวลาสมัครด้วยอะไรนะครับก็คือคุณก็สมัครไปเลยครับก็คืออาจจะเป็นการส่งอีเมลไปนะฮะหรือว่าจะเป็นการวางหลายๆเว็บไซต์เขาก็จะมีให้คุณเหมือนกับกรอกรายละเอียดของคุณหลักๆเขาจะเป็นชื่อแล้วก็อีเมลนะฮะแล้วก็ให้อัปโหลดเรซูเม่นะครับเรซูเม่คืออะไรนะครับเรซูเม่ก็คือพูดง่ายๆก็คือประวัติของคุณนั่นแหละนะครับเป็นเอกสารย่อๆครับว่าคุณทำอะไรมาบ้างนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยเวลาตอนผมสมัครงานผมก็จะกรอกไปว่าผมนะครับชื่อนี้ตำแหน่งงานอันนี้อาจจะมีรูปของผมนิดหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะใส่ดีเทลไปครับว่าในประวัติที่ผมทำมาเนี่ยผมทำงานอะไรมาบ้างนะฮะก็คือเหมือนพูดง่ายๆมันก็คือการโฆษณาตัวเองครับมันก็คือการขายตัวเองนะครับคือคุณก็อาจจะต้องทำให้มันดูน่าสนใจนิดนึงนะครับว่าแบบบ่งบอกว่าคุณทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ผมแนะนำว่าถ้าใครยังนึกภาพไม่ออกให้ลองไปเปิดในเว็บใน Google ดูได้เลยครับเดี๋ยวนี้เขาจะมีเทมเพลตเขาเรียกว่าเทมเพลตก็คือแบบจำลองที่แบบร่างที่เขาทำไว้หมดแล้วคุณลองไปดูก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยมาทำเป็นของตัวเองนะฮะขั้นตอนต่อไปนะครับคุณก็สมัครเลยครับคุณก็เริ่มสมัครเลยนะฮะสิ่งที่ผมแนะนำตรงนี้นะครับผมอยากบอกว่าเอ่บางครั้งเนี่ยเวลาคุณสมัครไปแล้วเนี่ยบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะมีหลักๆมันจะมี3อย่างครับคืออย่างแรก
1คือเขาก็จะตอบเมลกลับมาอย่างไม่กี่วันเขาจะตอบเมลกลับมาแล้วว่าสมมุติเขาสนใจคุณใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะขอวิดีโอคอลคุยกับคุณแล้วก็อันนั้นคืออย่างแรกครับสิ่งแรกที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่2คือตอบกลับคุณแต่เขาบอกว่าคุณยังไม่ผ่านนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับก็คือไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านนะครับไปสมัครที่อื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยบอกนะว่าไม่ผ่าน requirement ของเขาเพราะอะไรนะฮะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คืออันนี้จะค่อนข้างแย่หน่อยก็คือคุณจะไม่ได้รับการตอบกลับนะฮะบางทีคุณสมัครบริษัท A ไปอย่างเงี้ยปรากฏว่าห่างไปสัปดาห์หนึ่งก็ไม่มีใครตอบเมลกลับมาก็มีนะครับก็เตรียมใจไว้ด้วยนิดนึงนะครับว่าบางทีเราอาจจะไม่ได้มันอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับแต่เพียงครั้งนี้นะผมมองว่ามันอยู่ที่แล้วแต่จังหวะและโอกาสของแต่ละคนด้วยนะครับคือมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเจอเหมือนผมอะไรอย่างเงี้ยครับในส่วนตัวของผมเนี่ยตอนที่ผมเริ่มหางานต่างประเทศในช่วงแรกนะฮะผมก็ใช้เวลานานนะครับใช้เวลานานก็คือผมสมัครงานค่อนข้างเยอะนะฮะหลายประเทศเลยหลายบริษัทเลยนะครับผมนั่งดูหลายบริษัทเลยนะครับว่าบริษัทนี้เขาทำงานอะไรโปรดักต์เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลองส่งใบสมัครไปดูนะฮะซึ่งก็มีทั้ง3รูปแบบที่ผมบอกมาเลยครับก็คือมีคนต่อเขาสนใจอยากสัมภาษณ์ต่อไม่สนใจหรือว่าก็ไม่ตอบกลับนะฮะก็สำหรับใครที่พอมาถึงใครที่ตัดสินใจมาถึงขั้นตอนตรงนี้แล้วเนี่ยอยากให้อย่าเพิ่งท้อครับให้ลองส่งไปเรื่อยๆครับให้ส่งไปหลายๆที่ส่งไปหลายๆบริษัทนะฮะซึ่งนี่มีก็จะมีส่วนนะที่ทำให้คุณเนี่ยอาจจะได้รับการตอบกลับได้ดีขึ้นนะครับต่อไปก็คือตอนสัมภาษณ์นะครับตรงเนี้ยก็คือส่วนที่สำคัญที่สุดแหละนะฮะว่าคุณจะได้เข้าไปทำงานหรือไม่ใช่ไหมก็คือการที่การสัมภาษณ์นะครับตรงนี้คือในสายงานแต่ละสายงานเนี่ยหรือตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยก็คงจะมีรูปแบบการสัมภาษณ์ที่อาจจะไม่ได้เหมือนกันผมอาจจะต่อให้ตรงนี้หมดไม่ได้นะครับสิ่งที่ผมอาจจะบอกได้อย่างเดียวก็คือให้เตรียมตัวมาดีๆนะครับคือคุณอาจจะเปิดเน็ตดูเลยก็ได้อย่างของผมเนี้ยสมมุติผมทำซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์อะไรเงี้ยผมก็เสิร์ชเลยซอฟต์แวร์เอนจิเนียร์อินเทอร์วิวเควสชั่นนะฮะคือคุณก็เสิร์ชไปเลยนะครับคือให้เตรียมตัวไปนิดนึงครับว่าคุณจะไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเขาจะถามอะไรคุณมีหรือว่าคุณอาจจะใช้ประสบการณ์ของคุณเองจากการถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เคยสัมภาษณ์คนอื่นมาก่อนแล้วคุณอาจจะมีประสบการณ์ตรงนี้ก็ยิ่งดีถือว่าดีเลยนะฮะก็คือจะทำให้คุณอาจจะตอบคำถามได้ดีขึ้นนะครับระยะเวลาส่วนใหญ่นะครับระยะเวลาส่วนใหญ่ที่ใช้นะครับก็แล้วแต่บริษัทแต่อย่างเร็วเลยเนี่ยก็คือประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับก็คือใช้เวลาในการสัมภาษณ์ทั้งหมดประมาณ 1-2 สัปดาห์ถามว่าทำไมมัน 1-2 สัปดาห์เลยบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันนานนะฮะคือเราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าบางทีการที่คุณจะสัมภาษณ์เนี่ยคือเขาก็ต้องสัมภาษณ์กับพนักงานที่ทำงานอยู่ในนั้นใช่ไหมแล้วพนักงานเขาก็จะมีงานของเขาอยู่แล้วถูกไหมเหมือนเราที่เราทำงานเราก็จะมีงานของเราใช่ไหมคือมันก็ต้องมีการจัดคิวในการสัมภาษณ์นะครับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะใช้เวลานิดนึงครับกว่าจะหาเวลาลงตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณสมัครงานกับบริษัทที่อยู่เช่นโซนยุโรปที่มีเวลาห่างกับไทม์โซนห่างกับไทยหลายชั่วโมงอย่างเงี้ยฮะก็คือมันก็อาจจะต้องคุณอาจจะต้องสละเวลานิดนึงว่าคุณจะต้องมาสัมภาษณ์กับเขาตอนที่คุณอยู่กลางคืนแล้วเขายังเป็นกลางวันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับคุณก็ต้องจัดเวลาด้วยนะครับตรงนี้ขั้นตอนถัดไปนะครับขั้นตอนที่5คือถ้าสมมุติคุณสัมภาษณ์ผ่านนะฮะคุณสัมภาษณ์ผ่านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการออฟเฟอร์ยื่นข้อเสนอให้คุณแล้วบริษัทเขาจะยื่นข้อเสนอให้คุณแล้วว่าโอเคเราจะจ้างคุณมาทำงานนะโดยที่มีเงินเดือนเท่านี้มีสวัสดิการนู่นนี่นั่นนะฮะซึ่งตรงนี้ผมก็อยากให้ก่อนที่ถ้ามาถึงขั้นตอนนี้ได้เนี่ยคุณอย่าเพิ่งตอบตกลงนะครับคุณให้คุณหรือบอกเขาไปก่อนว่าโอเคเดี๋ยวผมจะขอเวลาคิดดูก่อนอาจจะสักสัปดาห์หนึ่งหรือ2 สัปดาห์นะฮะในระหว่าง2 สัปดาห์นี้ให้ทำอะไรคุณก็มีทางเลือกหลายอย่างเลยครับอย่างเช่น1คุณถ้าเกิดคุณยังไม่มั่นใจว่าบริษัทนี้ดีหรือเปล่าคุณก็อาจจะสัมภาษณ์กับบริษัทอื่นต่อไปก่อนก็ได้นะฮะเผื่อว่าคุณสัมภาษณ์ได้หลายๆที่คุณก็สามารถจะมาเลือกได้ว่าคุณอยากจะไปทำงานที่ไหนนะฮะ2คือให้คุณดูเรื่องด้วยว่าเรื่องเงินเดือนหรืออะไรเงี้ยมันพอใจกับสิ่งที่คุณต้องการไหมนะ I'm really rich เพราะว่าอย่าลืมนะว่าคุณไปอยู่ต่างประเทศค่าครองชีพอะไรมันก็จะไม่เหมือนไทยนะคุณอาจจะเห็นตัวเลขที่มันเยอะกว่าในตอนแรกแต่คุณก็ต้องพิจารณาด้วยว่าพอคุณไปอยู่ที่นั่นจริงๆแล้วเงินที่ได้มันจะเยอะหรือน้อยแค่ไหนนะฮะแล้วก็
สิ่งที่ผมแนะนำคืออยากให้คิดดีๆครับว่าบริษัทที่จะไปดูดีไหมนะฮะดูแบบดูรุ่งไหมดูไปต่อได้ไหมนะฮะซึ่งคือโอเครอทีเวลาที่คุณเป็นไม่ใช่พนักงานคุณอาจจะตอบได้ไม่มากหรอกเพียงแต่ว่าอย่างน้อยก็ลองดูท่าทีมันนิดหนึ่งนะฮะไปศึกษานิดนึงว่าบริษัทเขาดูน่าจะเป็นยังไงนะฮะมาพูดถึงสิ่งที่ควรรู้บ้างนะครับสิ่งที่ควรรู้บ้างอย่างแรกนะครับเขาเรียกว่าเป็นบริษัทที่ออกวีซ่าให้คุณได้หรือเปล่าคือว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นในเว็บไซต์ใหญ่ๆอย่าง LinkedIn หรืออะไรอย่างเงี้ยฮะที่ผมบอกเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่รับคนต่างชาติเขาจะเขียนไว้เลยว่าคุณต้องมีวีซ่าทำงานในประเทศก่อนนะคุณถึงจะสมัครงานได้ถ้าเป็นอย่างนี้คุณก็ไม่ต้องสมัครเพราะคุณสมัครไม่ได้นะฮะทีนี้นะฮะหลังจากผ่านขั้นตอนทั้งหมดแล้วนะครับปกติแล้วนะครับถ้าคุณจะไปทำงานเนี่ยคุณจะต้องมีวีซ่าทำงานนะครับก็ผมจะแนะนำว่าไม่น่ามีปัญหากับเรื่องเอกสารอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณดูแล้วว่ายังไม่มั่นใจว่าเอกสารต้องรอนานไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ทำงานที่เดิมไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบลาออกแต่อันนี้แล้วแต่คุณนะถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณอยากจะพักคุณอยากจะไปทำอย่างอื่นในช่วงเวลานี้ก่อนมันก็แล้วแต่คุณนะฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณไปทำงานในประเทศที่ค่าเงินสูงกว่าอย่างเช่นถ้าคุณไปทำงานในสิงคโปร์หรือแถบยุโรปนะครับอังกฤษอเมริกานะครับผมแนะนำว่าให้คุณเตรียมเงินเยอะๆนะฮะเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าตอนไปเดือนแรกแล้วคุณยังไม่มีเงินเนี่ยถึงแม้ว่าหลายๆบริษัทนะครับเขาอาจจะมี relocation package นะครับอาจจะมีที่อยู่ให้เดือนหนึ่งนะฮะอะไรอย่างเงี้ยโดยที่คุณเดือนแรกคุณก็อยู่ฟรีแต่อย่าลืมนะครับว่าคุณก็ต้องมีเงินในการกินใช้ในแต่ละครั้งในแต่ละวันด้วยนะฮะก็ให้เตรียมเงินไปจำนวนหนึ่งแล้วอย่าลืมว่าสมมุติว่าคุณถูกใจนะครับแล้วก็ทำงานได้ดีคุณก็ต้องอยู่ต่อถูกไหมคุณก็ต้องไปเช่าอพาร์ตเมนต์ไปเช่าห้องอยู่เพื่อที่จะใส่อยู่ถูกไหมซึ่งก็เหมือนที่ไทยอะครับเวลาคุณเช่าห้องอยู่คุณก็ต้องมีการจ่ายเงินค่าเช่าเดือนแรกค่าประกันห้องนู่นนี่นั่นนะฮะซึ่งตรงนี้คุณอย่างที่บอกครับว่าค่าเงินมันต่างกันค่าครองชีพต่างกันนะครับมันก็จะใช้เงินเยอะนะฮะก็ให้เตรียมเงินไปตรงนี้ด้วยนะครับมันต้องมีเงินระดับหนึ่งนะครับถึงจะอยู่ได้นะฮะเพราะว่าในเดือน2 เดือนแรกเนี่ยคุณต้องรอรับเงินเดือนก่อนถูกไหมในการทำงานนะครับสุดท้ายแล้วก็คลิปผมก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรยากครับไม่มีอะไรยากผมพูดเลยว่าถ้าคุณตั้งใจและคุณอยากไปจริงๆนะคุณทำได้แน่นอนยังไงถ้าใครชอบนะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับกระดิ่งด้านล่างนี่เลยนะใต้คลิปนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีช่องทางใหม่ๆนะครับใครที่อยากติดตามผมในช่องทางอื่นนะครับตอนนี้ผมมีพอดแคสต์ด้วยครับกองเซอร์พอดแคสต์นะครับลิงก์จะอยู่ที่ด้านล่างนะครับใต้คลิปนะฮะก็จะเป็นพอดแคสต์สั้นๆนะครับแต่ละตอนหนึ่งจะประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับฟังเพลินๆได้ครับก็คือผมก็จะพูดอะไรไปเรื่อยนะครับที่ผมอยากจะพูดไปเรื่อยนะครับให้ผมทำคลิปหรืออยากฟังพอดแคสต์อะไรต่อนะครับพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ฟังนะครับงั้นวันนี้ก็ลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ครับผม